ค
เครื่องเกมแทนมือถือนะครับอันนี้ก็เป็นแผนปกติล็อกตำแหน่งได้ไม่หันตามแผนปกติเวียงซ้ายเวียงขวาโหมดแบบไทยงัดขึ้นได้ลงได้อันนี้งัดขึ้นลงหันซ้ายหันขวาปกติกลับมาโหมดเดิมโหมดแบบสปอร์ตเอียงได้สมูทใช้งานได้ปกตินะครับถ้าอยากปรับตำแหน่งให้ก็ล็อกนี้หมุนค้างไว้อันนี้ก็เห็นไหมมันจะหันตามอยากได้กำลังกลับมากด